กองเรือรบไต้หวันเสร็จสิ้นภารกิจฝึกเดินเรือในน่านน้ำสากลกลับถึงประเทศประชาชนรอต้อนรับเนืองแน่นกองเรือรบตุนมู่ของไต้หวันสาธารณจีนเสร็จสิ้นภารกิจฝึกเดินเรือในน่านน้ำสากลและเยือนประเทศพันธมิตรในละตินอเมริกาและหมู่เกาะมาร์แชลในมหาสมุทรแปซิฟิกระยะทางรวม 23,379.8 ไมล์ทะเลรวมระยะเวลาเดินทางทั้งสิ้น105วันและกลับถึงท่าเรือจัวอิงนครเกาฉงแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่14มิถุนายนที่ผ่านมาได้รับการต้อนรับจากประชาชนและญาติมิตรของลูกเรืออย่างเนืองแน่นโดยกองเรือรบตุนมู่นี้เป็นกองเรือรบสำคัญของไต้หวันประกอบด้วยเรือเสบียงผานสือซึ่งไต้หวันผลิตเองเข้าประจำการเมื่อเดือนมกราคมปี 2558 นอกจากนี้ยังมีเรือฟริเกตชั้นโอลิเวอร์ฮาซาร์ดเพอร์รี่1ลำมีชื่อว่าเรือรบเฉิงกงและเรือฟริเกตชั้นลาฟาเยตอีก1ลำมีชื่อว่าเรือรบคังติ้งทั้ง3ลำมีลูกเรือซึ่งประกอบด้วยทหารเรือนักเรียนในเรือและนาวิกโยธินประจำการประมาณ800นายเริ่มออกเดินทางเพื่อปฏิบัติภารกิจฝึกเดินเรือในน่านน้ำสากลและเยือนประเทศพันธมิตรในละตินอเมริกากับหมู่เกาะมาร์แชลในมหาสมุทรแปซิฟิกตั้งแต่วันที่2มีนาคมที่ผ่านมาโดยได้แวะเยือนสาธารณรัฐหมู่เกาะมาร์แชลก่อนจากนั้นเดินทางต่อไปยังประเทศเอลซัลวาดอร์นิการากัวโดมินิกันฮอนดูรัสและกัวเตมาลาโดยเดินทางกลับถึงท่าเรือจัวอิงที่นครเกาฉงในวันที่14มิถุนายนที่ผ่านมาใช้เวลาเดินทางรวม105วันหรือ3เดือนครึ่งพลเรือเอกหวงสู้กวงผู้บัญชาการกองทัพเรือไต้หวันสาธารณจีนได้นำนายทหารระดับสูงและวงดุริยางค์ของกองทัพเรือพร้อมกับญาติมิตรและประชาชนจำนวนมากไปรอให้การต้อนรับลูกเรือของกองเรือรบตุนมู่อย่างอบอุ่นและเนืองแน่นทั้งนี้กองทัพเรือของไต้หวันสาธารณจีนได้จัดตั้งกองเรือรบภายใต้ชื่อตุนมู่และดำเนินภารกิจฝึกเดินเรือในน่านน้ำสากลมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2509 โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะฝึกซ้อมการเดินเรือระยะไกลและการใช้ชีวิตกลางทะเลเป็นเวลานานของนักเรียนในเรือและนายทหารที่เพิ่งสำเร็จการศึกษาและเข้าประจำการในกองทัพเรือใหม่ๆตลอดจนเป็นการเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศพันธมิตรในภูมิภาคละตินอเมริการวมถึงเป็นการทดสอบสมรรถนะของกองเรือรบไต้หวันด้วยอัญชันทรงพุทธจาก RTI ภาคภาษาไทยรายงาน